เยี่ยละมึงเยี่ยละมึงเยี่ยละมึงแล้วเดี๋ยวโอเคเกี๊ยววันนั้นไหมแล้วแต่เนาะอันนั้นก็จะซ้ำกันไหมอ่ะไม่เป็นไรป่ะไม่ได้เหมือนกันอันนี้โมโม่ไม่ใช่เกี๊ยวป๋าหาจานให้เด็กน้อยดิให้เชอรี่ดิจานขอจานสักใบได้ครับไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่โดนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเป็นยังไงบ้างล่ะคะยายาตั้งแต่โควิดมาไม่ค่อย โควิดเหรอคะรักษาสุขภาพด้วยนะคะไม่เป็นไรครับ4 โมงถึง2 ทุ่มห้ามแต่ถ้าเลย2 ทุ่มไม่เป็นไรยาวถ้าเลย2 ทุ่มไปแล้วยาวใช่ไหมพรุ่งนี้โดนใหม่ป้าสากระทะมันหอมไหลเจ้าโมโม่ไอ้เต้าโมโม่ไอ้เต้ามันแปลว่าอะไรวะก็ไอ้เจ้านี่แหละเหี้ยแล้วเยี่ยละมึงไม่ได้ด่าป้านะไม่ได้ละป้าแต่ใส่อารมณ์เต็มที่อ่ะโดนตีนกูเนี่ยไอ้เต้าเลยป้าไอ้เต้าแปลว่าไอ้เจ้ามันไม่มีคนถามว่าไอ้อย่างนี้เฮาก็เรียกเต้าขี้ได้สิดูน่ารักขึ้นอย่างนี้นะคะพี่นะคะหลายๆเด้อป้าเด้อบิริยานี่ลูกชิคเก้นบิริยานี่ขอบใจจากป้าจ๋าอ๋อมีจำมองหาอะไรอยู่ไหนกำลังมองหาเลยว่าแมวที่ไหนว่าจะเข้าไปเล่นป้าไปเลี้ยงหมาตอนจัดตัวนึงจะตายอ๋อได้บุญหมาทิ้ง7,200มีคนละครึ่งไหมป้าไม่ใส่ไม่ดีป้าน้องหนูไวเรื่องพวกนี้ป้าว้าวมานี่เลยเชอรี่ไม่ต้องแล้วก็เสร็จได้ตูดดิกว่าจะได้มึงเนี่ยหลังเขาจริงเลยจะเลยน้ำมึงจะมาไหมคะไม่ต้องก็ได้พักก็ได้ต้องมาแล้วนะแล้วแต่พักก็ได้ป้าไม่ว่าจะได้แบบมีเวลาเป็นส่วนตัวบ้างแล้วแต่นะว่าอย่างไรมีบอลไม่มีต้องมาแล้วเนาะป้าขายอะไรเหรอ6-7 เมนูเนาะป้าแม่งเริ่มแรกป้ามาตั้งใจจะขายข้าวต้มซีฟู้ดโอ้4-5 โมงให้มาไงมาเป็นอะไรก็ไม่รู้เฮ้ยแต่ป้าปิดไว้วันนี้ป้าต้องล้างพื้นไม่ได้นะสูวันอาทิตย์ป้าล้างพื้นวันอาทิตย์ป้าล้างพื้นนะคะมึงมาตั้งแต่2 โมงนะป้าเนาะ2 โมงเช้าเลยว่าได้ไปนั่นว้าวเหลือแล้ว5 นาทียัง5-6แล้วแม่มาเชอรี่No. 1มากแม่อันเนี้ยเอาเหลือสวยงามตามความเลือกหน้าตาดีอันนี้กับป้าลากแค่อีซอสแดงก็พอจ้ะซอสแดงเดี๋ยวค่อยต้องทำอะไรจ้ะเขามีให้เชอรี่เล่นไฟยังมาแม่ช็อตอ่ะแม่บอกอยากละเมียดละไมให้มันสะอาดสดใสพวกแกนี่กันนะเป็นอาจจะแดกมาวันนี้แดกได้วันนี้อร่อยเย้เย้ส่ง
ส่งให้เจ๊แต่แม่ส่งให้เจ๊เนี่ยเจ๊รอ อ๋อ อ อี ยู่ เจ๊ขอโทษค่ะเจ๊อีเจ๊ล้างแด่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  แล้วเดี๋ยวแชมป์ก็ถูกเต้น ดูดิ เจ